ก็ตอนเสร็จหมดแล้วเวลามันเหลือถ้าเวลามันเหลือถ้าเราทำอันนี้เสร็จก่อนใช่ไหมกินเยอะไปมันก็ไม่ดีนะเบาหวานกินกล้วยแล้ว1 ชามแล้วก็ดีต้องการกระโดดแพ้ไม่ให้มันหวานแหลมจนเกินไปและเพื่อให้มันหอมด้วยค่ะ